สวัสดีค่ะทุกคน It's Newlin ลาลาเย้ หลายคนเนี่ยมีความฝันที่อยากจะมาทำงานที่สิงคโปร์ใช่ไหมคะอาจจะด้วยเพราะรายได้ที่อาจจะสูงขึ้นการเติบโตในหน้าที่การงานที่มันมากขึ้นหรือบางคนก็อาจจะมองว่าการทำงานที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยก็อยากจะลองทำดูซึ่งการที่จะได้งานที่สิงคโปร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะทุกคนทำให้มันเกิดการสมัครงานผ่านเอเจนซี่นิวต้องขอ disclaimer ไว้ก่อนว่านิวเนี่ยไม่ได้สมัครงานผ่านเอเจนซี่นะนิวสมัครงานเองตามแพลตฟอร์มต่างๆเลยค่ะ LinkedIn JobDB Indeed Job Glassdoor ไม่เสียเงินสักบาทแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าการสมัครงานผ่านเอเจนซี่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆในสิงคโปร์ซึ่งถ้าใครจะสมัครงานผ่านเอเจนซี่เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายก็คือเชิงเป็นค่าในหน้าเนาะเพียงแต่ต้องมั่นใจว่าเอเจนซี่ที่เราจะไปกับเขาเนี่ยเป็นเอเจนซี่ที่น่าเชื่อถือน่าไว้ใจถูกกฎหมายเพราะในปัจจุบันเนี่ยมีคนหลอกคนที่อยากมาทำงานที่สิงคโปร์เยอะมากๆคือเสียเงินไปแหละแต่ว่าไม่ได้ไปทำงานจริงๆหรือบางเคสเนี่ยโดนหลอกว่าจะได้เงินเดือนเรทนึงแต่ว่าพอมาที่สิงคโปร์จริงๆแล้วกลับได้อีกเรทนึงซึ่งอาจจะไม่คุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ใช่ทุกสายงานนะคะที่จะสามารถมาผ่านเอเจนซี่ได้แต่ถ้าใครตัดสินใจที่จะมาจริงๆผ่านเอเจนซี่ส่วนตัวเราเนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งคำถามกับตัวเองคำถามหนึ่งเลยคือเราควรตัดสินใจจ่ายเงินก้อนนี้หรือไม่จุดคุ้มทุนหรือ turnover point มันอยู่ที่กี่เดือนและหลังจากหักค่าครองชีพที่มันสูงมากๆแล้วอะเราเหลือเก็บอยู่มากน้อยเท่าไหร่ตัวเลขที่นิวจะเอ่ยถึงในวิดีโอนี้เนี่ยเป็นตัวเลขจริงๆที่มีพี่ผู้ชายเนี่ยทักมาหานิวใน TikTok เพื่อมาสอบถามใบอนุญาตการทำงานที่พี่เขาได้เนี่ยซึ่งเขาได้เป็นแบบ work permit นะคะเป็นของจริงหรือเป็นของปลอมเรียลออฟาเกซึ่งนิวเนี่ยก็ได้ช่วยพี่เขาตรวจสอบไปให้นะคะถ้าเราได้งานแล้วดำเนินการสมัครใบอนุญาตการทำงานที่สิงคโปร์แล้วเนี่ยก่อนที่เราจะบินมาสิงคโปร์เนี่ยเราจะได้รับใบเอกสารใบหนึ่งค่ะทุกคนซึ่งจะเป็นใบที่เราเนี่ยจะถูกเช็คก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องบินแล้วก็พอถึงสิงคโปร์เนี่ยก็อาจจะถูกตม.เช็คด้วยเราก็จะสามารถแสดงเปเปอร์นี้ไว้ให้เขาได้ค่ะโดยจะเป็นการบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้มาในฐานะนักท่องเที่ยวนะแต่เราเนี่ยมาทำงานซึ่งถ้าใครได้ใบนี้แล้วเนี่ยแล้วอยากตรวจสอบว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยทั้งมาหานิวได้นะคะนิวช่วยได้ช่วยแบบไม่คิดตังค์เลยทุกคนคือมันมีคนโดนหลอกเยอะมากๆจริงๆซึ่งในเคสพี่คนนี้สรุปแล้วเป็นใบอนุญาตจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้นิวจะนำตัวเลขนี้มาคำนวณกับทุกๆคนไปพร้อมๆกันว่าจุดคุ้มทุนของพี่คนนี้อยู่ที่กี่เดือนควรจะมาทำงานที่สิงคโปร์ผ่านเอเจนซี่หรือไม่อย่างแรกนิวคิดว่าเราต้องทำความเข้าใจสถานการณ์ก่อนค่ะซึ่งเราจะต้องมาดูเรื่องของค่าเอเจนซี่แล้วก็เงินเดือนเนาะอย่างแรกค่าเอเจนซี่พี่คนนี้ต้องจ่ายอยู่ที่ 85,000 บาทโดยจะแบ่งเป็น2ก้อนด้วยกันก้อนแรกเนี่ยต้องจ่าย 45,000 บาทตอนที่ได้งานก้อนที่2เนี่ยจะจ่ายอีก 40,000 บาทวันไปปฐมนิเทศโดยจะเป็นค่าใช้จ่ายที่พี่เขาจะต้องจ่ายแค่ครั้งเดียวนะคะอย่างที่2คือเงินเดือนที่สิงคโปร์พี่คนนี้เนี่ยได้เงินเดือนประมาณ 2,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ซึ่งณปัจจุบันที่นิวอัดวิดีโอเนี่ยเรทเนี่ยอยู่ที่1 ดอลลาร์สิงคโปร์เนี่ยจะเท่ากับ 26.5 บาทไทยเพราะฉะนั้นเงินเดือนของพี่เขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ 53,000 บาทไทยเนาะงั้นสิ่งต่อไปที่เราจะต้องมาคำนวณกันนั่นก็คือจุดคุ้มทุนหรือว่า turnover point เราจะต้องมาตั้งคำถามกับตัวเองทุกคนว่าฉันจะต้องทำงานอีกกี่เดือนเนี่ยฉันถึงจะคุ้มกับค่าเอเจนซี่ที่ฉันได้จ่ายไปคิดง่ายๆเลยเนาะก็คือเท่ากับเอาค่าเอเจนซี่หารด้วยเงินเดือนแต่ละเดือนที่เราจะได้ในกรณีของพี่คนนี้เนี่ยก็คือเอา 85,000 หารด้วย 53,000 ก็จะได้ประมาณ 1.6 เดือนก็คือประมาณ2เดือนคุ้มทุนเฮ้ยงั้นแปลว่าเรามาทำงานที่สิงคโปร์เนี่ยแค่2เดือนเราก็ถึงจุดคุ้มทุนแล้วเหรอเนี่ยเดือนที่3แบบนี้นี่ก็คือเป็นกำไรของเราแล้วนะสิแน่คิดค่าของชีพแล้วยังเพราะฉะนั้นสิ่งที่3ที่เราจะต้องคำนึงถึงเลยเนี่ยคือค่าใช้จ่ายอื่นๆมีค่าอะไรบ้างค่าใช้จ่ายใหญ่ๆที่นี่ค่าเช่าห้องค่าอาหารค่าเดินทางเนี่ยเป็นก้อนใหญ่ๆเลยที่เราจะต้องจ่ายที่สิงคโปร์ก้อนใหญ่แบบบักเอกเลยนะค่าบ้านแน่นอนเนาะแล้วไม่ใช่บ้านด้วยคุณพี่เป็นห้องเช่าก็จะอยู่ประมาณที่800 ถึง 1,500 ดอลลาร์สิงคโปร์ซึ่งราคาเนี้ยเป็นราคาที่เราแชร์ห้องกันนะคะประมาณแบบ4คนต่อห้องหนึ่งคือที่สิงคโปร์มันจะแบ่งแบบนี้ทุกคนมันเป็นห้องใหญ่ๆใช่ไหมแล้วมันก็จะซอยเป็นห้องเล็กๆในห้องใหญ่ๆนั้นซึ่งห้องหนึ่งเรทประมาณนี้แหละ800 ถึง 1,500 แต่ถ้าแม่อยากได้ห้องทั้งหมดนี้เป็นของเราเองก็จะอยู่ประมาณเริ่มต้นประมาณ 3,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ได้ต่อไปจะเป็นค่าอาหารแล้วก็ค่าเดินทางก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 700 ดอลลาร์สิงคโปร์ต่อเดือนตีซะว่าอยู่ห้องแบบถูกๆเลยแล้วก็กินอาหารเดินทางแบบประหยัดสุดๆค่าใช้จ่ายรวมๆก็ประมาณอีก 1,200 ถึง 1,500 ดอลลาร์สิงคโปร์ต่อเดือนเนาะเราเนี่ยก็จะเหลือเก็บอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 800 ดอลลาร์สิงคโปร์ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ที่ 13,000 ถึง 21,000 บาทต่อเดือนเพราะฉะนั้นจุดคุ้มทุนจริงๆของเราเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่2เดือนนะน่าจะประมาณอยู่ที่ 4 ถึง 6 เดือนเลยซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราเนี่ยได้เก็บเงินแบบจริงๆแล้วกลับมาที่คำถามที่เราตั้งไว้กันควรจะไปไหมเนี่ยกับเอเจนซี่อยู่มาถึงตรงนี้แล้วจริงๆนิวจะ
บอกว่านิวเป็นคนหนึ่งอะที่ไม่ได้จะสนับสนุนให้มาผ่านเอเจนซี่เพราะว่าการสมัครงานที่สิงคโปร์มันเป็นเรื่องที่ยากก็จริงค่ะทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้สิ่งแรกที่นิวอยากให้ทุกคนทำอะถ้าทุกคนอยากมาทำงานที่สิงคโปร์จริงๆอะคือสมัครงานเลยสมัครงานแบบปกติเลยเหมือนเราอยู่ที่ไทยเลยค่ะสมัครงานผ่าน LinkedIn JobDB Indeed Job เราก็ได้งานเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะได้วีซ่าซึ่งการทำวีซ่าเนี่ยบริษัทก็จะเป็นคนที่จัดการให้เราหมดเลยค่ะเราไม่จำเป็นจะต้องออกเงินอะไรเลยซึ่งแปลว่าการสมัครงานที่สิงคโปร์ของเราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยซึ่งถ้าเรามาทำงานผ่านเอเจนซี่เนี่ยมันก็จะไม่ใช่งานทุกงานอะที่เราจะมาได้เราไม่สามารถมาเป็นซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์ผ่านเอเจนซี่ได้ทุกคนเก็ตไหมแต่นิวก็ตระหนักถึงการที่ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสในการที่จะเข้าถึงบางอย่างบางสิ่งอะเนาะบางทีการมาผ่านเอเจนซี่เนี่ยก็อาจจะเป็นทางที่ว่องไวแล้วก็อาจจะคืนทุนได้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันมาคำนวณกันว่ามันควรจะไปเพราะอะไรไม่ไปเพราะอะไรอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะส่วนตัวเราเนี่ยเราคิดว่าเราจะไปถ้า1เราจ่ายค่าครองชีพไหวอย่างที่2เราจะไปถ้าเราเนี่ยมองงานนี้เป็นบันไดขั้นแรกบันไดขั้นแรกเนี่ยหมายถึงงานที่เราจะไปทำที่สิงคโปร์งานเนี้ยจะเป็นการเปิดประตูของเราให้เราไปทางสายงานเนี้ยที่มีการเติบโตมากกว่าได้เงินเดือนที่สูงกว่าในวันข้างหน้าด้วยและเราจะไปถ้าเราสามารถทำงานนี้เนี่ยได้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 1-2 ปีเพื่อให้มันถึงจุดคุ้มทุนของเราอะทุกคนและเราจะไม่ไปเลยถ้า1สัญญาการทำงานนี้เป็นสัญญาระยะสั้นแบบไม่ถึง6เดือนเพราะจุดคุ้มทุนของเราที่เราคำนวณมามันคือ 4-6 เดือนไงแล้วถ้ามันน้อยกว่า6เดือนเนี่ยเหมือนมาทำงานฟรีคุณพี่เหมือนมาทำงานแต่ไม่ได้ตังค์แล้วชีวิตในสิงคโปร์มันไม่สนุกนะคุณพี่มันไม่สนุกเลยแม่ มันเครียดเพราะฉะนั้นถ้ามาไม่ถึง6เดือนอะไม่คุ้มค่า2นิวจะไม่ไปถ้าไม่มีเงินเก็บรองรับค่าใช้จ่ายในช่วงแรกๆเพราะเราเนี่ยก็จะต้องจ่ายค่าบ้านล่วงหน้าค่ามัดจำบ้านค่าเดินทางค่าตั๋วไม่รู้บริษัทเนี่ยจะออกให้เราหรือเปล่าหรือเราเนี่ยจะต้องเป็นคนออกเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีเงินเก็บในส่วนนี้ถ้าไม่มีเนี่ยนิวก็จะไม่มาอย่างที่3คือเอเจนซี่เนี่ยดูไม่น่าไว้วางใจเลยเยอะมากนะแม่ตรวจสอบกันให้ดีๆเกลื่อนมิจฉาชีพเกลื่อนมากกับการที่ไปหลอกคนที่จะมาทำงานที่สิงคโปร์จบไปแล้วกับการคำนวณของเรานะคะใครอยากมาทำงานที่สิงคโปร์ผ่านเอเจนซี่เนี่ยนิวก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคำนวณดีๆเนาะแม่ทดในกระดาษเลยตั้งตัวเลขคำนวณกันจริงๆไปเลยค่ะจะได้เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นว่าการมาทำงานที่สิงคโปร์เนี่ยมันคุ้มค่ากับการที่เราเนี่ยจะมาจริงๆไหมจุดคุ้มทุน turnover point ของเราเนี่ยมันอยู่ที่จุดไหนมันอยู่ที่กี่เดือนและเราจะได้เริ่มเก็บเงินกันจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะใครอยากรู้เรื่องอะไรกับการหางานที่สิงคโปร์การทำงานที่สิงคโปร์หรือว่าชีวิตในสิงคโปร์คอมเมนต์ไว้ได้นะคะเดี๋ยวนิวมาทำคลิปวิดีโอให้ค่ะไว้มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสิงคโปร์ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายพูดไทยได้ไหมหรือพูดซิงลิชอยู่ละสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเย้ผมชื่อลาล่า